แกลาออกจากงานไปซะเถอะถ้าพรุ่งนี้ยังมาอีกฉันจะซ้อมแกใหม่ มาเป็นนักล่าปีศาจเพราะเล็งคุณมากิมะใช่ไหมล่ะ ปิงปอง ทุย นี่ เงือ ฉันน่ะนะตอนที่จะต่อยกับพวกผู้ชายนะฉันจะเล่นแค่ปืนใหญ่นิวอัมสตรองใส่คนเจ็ตอัมสตรองเท่านั้นแหละ